สียงสวรรค์ขวัญใจมหาชนครับตอนนี้เราไปพบกับเสียงสวรรค์คนสุดท้ายในทีมเสียงดีผมภาคกันเลยครับแล้วก็ไม่ต้องเลือกกันแล้วค่ะพี่นุ้ยค่ะมาถึงคนสุดท้ายแล้วล่ะค่ะขอเสียงประมือให้กับเสียงสวรรค์11น้องใหม่ค่ะสวัสดีค่ะชื่อใหม่ครูสาวสุดสวยเสียงสวยใส่กิ้งอายุ 23 ปีมาจากจังหวัดเพชรบุรีตอนนี้เป็นครูอัตราจ้างค่ะอยู่บ้านบางกุลาถ้าพูดถึงภาคตะวันตกนะคะก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวพวกสังขละบุรีมีตลาดน้ำจังหวัดราชบุรีแล้วก็มีล่องแพด้วยค่ะวันนี้นะคะก็เลือกเพลงเทพีของใครของพี่วิรดาเป็นเพลงที่ชอบแล้วก็ตรงกับร้องเสียงแล้วก็ชอบพี่วิด้วยค่ะเตือนตนว่าเราเป็นคนจากบ้านนาไม่นานหรอกนะจะกลับไปหาบ้านเราขอกำลังใจจากพี่น้องชาวภาคตะวันตกด้วยนะคะหนูก็จะทำให้เต็มที่ค่ะน้องใหม่ครับสวัสดีครับครับเชิญครับเสียงดี6 ภาคครับมาจากภาคไหนคะภาคตะวันตกค่ะภาคตะวันตกจังหวัดเพชรบุรีค่ะเพชรบุรีของขึ้นชื่อจังหวัดเพชรบุรีนะคะก็จะเป็นขนมหม้อแกงค่ะวันนี้ก็เอามาฝากใช่ค่ะนอกจากขนมหม้อแกงแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะก็มีพวกขนมหวานพวกน้ำตาลสดอย่างเงี้ยค่ะเป็นพวกของหวานในเขาเรียกว่าภาคตะวันตกครับมีกี่จังหวัดคะมี5 จังหวัดค่ะมีอะไรบ้างพอรู้ไหมมีตากกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีแล้วก็ประจวบค่ะประจวบทั้งหมด5 จังหวัดครับตอนนี้น้องทำอะไรอยู่ครับน้องใหม่ตอนนี้เป็นครูอัตราจ้างอยู่โรงเรียนบ้านบางกุลาหาเจ้าสำราญค่ะสอนชั้นไหนคะชั้นอนุบาลค่ะสอนอนุบาลสอนที่วิชาด้วยใช่ค่ะจะเป็นการจัดกิจกรรมค่ะแต่ละกิจกรรมให้กับเด็กๆอะค่ะสำหรับเด็กอนุบาลใช่อนุบาล1หรือว่า1 2 3 1 2โอ้อยู่กับเด็กเป็นไงเหนื่อยไหมก็เด็กๆก็จะโซนตามภาษาเด็กอะค่ะแล้วเรื่องร้องเพลงล่ะครับเป็นครูแล้วไปร้องเพลงได้ยังไงคะก็ชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะก็เริ่มประกวดมาตั้งแต่อายุ15 ปีอะค่ะก็ฝึกเองร้องเองแล้วก็มีคุณพ่อนะคะช่วยสอนช่วยแนะนำด้วยค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณพ่อสอนอะไรน้องบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเพลงก็ส่วนมากน้องจะแอบจำตัวอย่างอะไรเงี้ยพอผมร้องก่อนอะไรเงี้ยร้องคาราโอเกะอะไรเงี้ยเลยตรงไหนไม่ดีก็บอกแนะนำครับเวลามีงานประกวดอะไรเงี้ยคุณพ่อก็เป็นนักร้องเคยร้องเพลงมาก่อนไหมครับก็ส่วนมากก็ร้องเพลงตามคาราโอเกะอะไรเงี้ยสนุกอะแต่ว่าฟังไงแสดงว่าเป็นคนฟังเพลงเยอะพอน้องร้องตรงไหนที่คุณพ่อว่าฟังแล้วคุณพ่อว่ามันไม่ใช่ก็จะติก็จะเตือนแล้วก็จะแนะนำแบบนี้มีเรียนข้างนอกอีกไหมคะไม่ได้เรียนเลยค่ะอันนี้ฝึกเองอีกละเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าฝึกเองจะเป็นยังไงวันนี้เพลงอะไรมาร้องคะเทพีของใครของพี่วิรดาค่ะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือเลยค่ะไม่นานหรอกนะจะกลับไป
ยค่ะ ครับ กรรมการจะต้องเลือกแล้วล่ะค่ะว่าจะให้ใครเป็นขวัญใจมหาชนในสัปดาห์นี้นะคะ เชิญน้องใหม่ประจำที่ท่านตัดสินเลยค่ะ ไปเลยครับ กรรมการต้องเลือกค่ะว่าจะให้ใครนะคะเป็นขวัญใจมหาชนในสัปดาห์นี้ระหว่างไข่มุกหรือว่าน้องใหม่ค่ะถ้าชอบน้องไข่มุกเสียงสวรรค์3นะคะให้กดปุ่มสีแดงค่ะแต่ว่าถ้าชอบน้องใหม่นะคะเสียงสวรรค์11ให้กดปุ่มสีน้ำเงินค่ะกดค่ะเอาแล้วละสิ ใครจะได้เป็นขวัญใจมหาชนประจำสัปดาห์เสียงดี6ภาคระหว่างเสียงสวรรค์3ไข่มุกจากภาคอีสานหรือเสียงสวรรค์11ไม่จากภาคตะวันตกช่วงหน้ามาลุ้นมาเชียร์กันต่อครับเชียร์กันต่อว่าระหว่างเสียงสวรรค์3ไข่มุกจากภาคอีสานผู้ซึ่งครองบัลลังก์ว่าที่ขวัญใจมหาชนตั้งแต่คนแรกโดยไม่มีใครกระชากเธอลงมาจากบัลลังก์ได้เลย หรือเสียงสวรรค์11ใหม่จากภาคตะวันตกผู้ท้าชิง หนุ่มๆเมืองกรุงหมายมุ่งมาหลอกแต่สาวบ้านนอกไม่ยอมให้หลอกได้ฟรีๆ ใครจะได้เป็นขวัญใจมหาชน กดค่ะสีแดงทั้ง5ท่านเลยนะคะนั่นแปลว่าน้องไข่มุกเสียงสวรรค์3ของเราได้เป็นขวัญใจมหาชนประจำสัปดาห์นี้ค่ะ สุดยอดไปเลยครับคุณไข่มุกครองบัลลังก์ว่าที่ขวัญใจมหาชนมาตั้งแต่คนแรกในที่สุดก็คว้าชัยชนะไปจนได้โอ้ย ดังคืนนี้หรือคืนที่บอกว่ารักฉันหนักหนา ท่านแรกเลยค่ะพี่ยงค่ะ คือผมว่าเพลงนี้ด้วยเนื้อเยอะเมโลดี้ยากจังหวะเร็ว ครับ ทีนี้การร้องต้องแบ่งส่วนให้เป็น คือถ้าแบ่งไม่เป็นเนี่ยมันก็จะไปเรื่อยๆแล้วก็จะไปผิดล็อกผิดที่ผิดทางแล้วมันจะทำให้เพลงรู้สึกว่าเอ๊ะร้องทำไมร้องแบบเพี้ยนผิดเคยมีคนร้องชนะเพลงนี้มาแล้ว แล้วก็ร้องได้ดีมากๆ และพลังต้องมีด้วยเสียงต้องมีด้วยลูกถ้าเสียงเราไม่พร้อมไม่ power เราไม่ดีเนี่ยเพลงนี้ร้องเมื่อไหร่ก็จบ ครับ ทันทีเลย ไม่ต้องเสียใจนะถือว่า มาหาประสบการณ์กันแล้วกันสู้น้องเขาไม่ได้วันนี้เราต้องยอมรับเขาตั้งแต่คนแรกจนถึง12คนเนี่ย11คนเนี่ยถือว่าเขาดีที่สุดในวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจน้องใหม่แล้วก็แสดงความยินดีกับน้อง ไข่มุกค่ะ ด้วยนะครับแหมโชคดี ขอบ ครับ คุ ผ ณ ม ค่ะพี่หนูค่ะ น้องใหม่ก็มีเทคนิคหรือว่าเข้าใจนะครับเข้าใจวิธีการร้องหรือว่าเบสิกต่างๆแต่ว่าไม่ต้องสอนกันกับเพิ่มเติมจากพี่ยงก็คือเพลงนี้มันเป็นจังหวะ2ไม้ทีนี้มันจังหวะ2ไม้เนี่ยเสน่ห์ของมันก็คือการที่แบ่งวรรคแบ่งตอนให้มันถูกแล้วเพลงมันจะไหลลื่นมันเหมือนกับเป็นคลื่นที่มันล้อกันอยู่ครับนะครับมันเป็นคลื่นที่ล้อกันอยู่ล้อกันไปล้อกันมากับจังหวะเนี่ยแบ่งวรรคแบ่งตอนให้มันถูก ถึงเนื้อจะเยอะคำมันเขาเรียกเนื้อไม่ใช่เยอะพยางค์มันเยอะพอพยางค์มันเยอะมันจะต้องเขาเรียกว่าปิกอัพก็คือมันเป็นโน้ตพยางค์ที่ก่อนตัวที่จะตก ไอตัวโน้ตก่อนน่ะเขาเรียกว่าปิกอัพ ครับ ข่าวเงียบหายไป2-3 ปีไอข่าวเงียบหายไป2-3เนี่ยแหละคือปิกอัพ ตัวตบนี่ ตัวก่อนที่มันจะตกนะครับ อืม เนี่ยเหล่านี้ทุกเนี้ยมันสำคัญมากสำหรับเพลงจังหวะที่มันต้องล้อจังหวะนะน้องใหม่มีทักษะอะไรทุกอย่างแล้วล่ะไม่ต้องไปฝึกเยอะเพียงแต่ไปทำความเข้าใจกับเพลงถ้าเราจะร้องเพลงไหนโอเคเสียงไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนเสียงของเขาและแกะโน้ตที่เขาคิดมาบางทีเพลงเนี่ยมันผ่านการคิดมานะครับแกะโน้ตให้ตรงแล้วก็พยายามร้องให้ตรงเป๊ะๆเลยพยางค์ที่เขานั่นน่ะ ครับ เพราะฉะนั้นกลับมาคราวหน้าคิดว่าน้องใหม่จะมาล่าแชมป์ได้ครับ ครับ พี่คิมค่ะ ค่ะ
สำหรับน้องใหม่นะคะ น้องใหม่เป็นคนเสียงดีเสียงหวานนะคะ แล้วก็น้องใหม่ร้องเพลงเป็นอยู่แล้ว น้องก็นิดๆหน่อยๆอย่างที่พี่หนูกับพี่ยงบอกนะคะ มันผิดพลาดกันเล็กน้อย วันนี้ดีทุกคนเลยนะคะ12 คนดีทุกคนเลยยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะพี่กุ้งค่ะ ครับก็ชอบนะครับในการร้องมีลูกเอื้อนอะไรดีนะครับ แต่อย่างที่ว่าใช้คำพอคำยืดไปปั๊บเนี่ยคำอื่นมันจะรวนทันทีเลยกับเพลงนี้นะครับ จังหวะมันจะเฉพาะตัวสองไม้เตือนตนว่าเราเป็นคนจากบ้านนาไม่นานหรอกนะจะกลับมาหาบ้านเราเตือนตนว่าเราเป็นคนจากบ้านนามันจะจังหวะมันจะอยู่ในสัดส่วนอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราร้องแบ่งสัดส่วนได้ถูกต้องเนี่ยเราจะร้องได้ง่าย แล้วก็จะน่าฟังเหมือนกันครับทั้งเทพีบ้านไพรแล้วก็เทพีของใครที่พี่หนูแต่งมานะครับใช่ครับก็ขอแสดงความดีใจกับน้องไข่มุกด้วยแล้วกันนะครับวันนี้สวยสง่ามีออร่ามากนะครับสมควรที่จะได้รับแชมป์ในสัปดาห์นี้แล้วละครับขอบคุณค่ะพี่พุทธนค่ะใหม่ครับเสียงดี6 ภาควันนี้คุณมาจากภาคตะวันตกเพชรบุรีนี่ไม่ได้เสียหายเลยนะ แต่ว่าเชื่อไหมครับคนภาคตะวันตกทำไมถึงร้องสู้คนอีสานมาร้องเพลงกลางไม่ได้เนี่ยน้องไข่มุกก็เป็นคนอีสานแท้ๆเลยนะแต่ก็ร้องเพลงภาคกลางเขาร้องได้เนียนมากๆเลยอ่ะคือเขาเข้าใจเพลงแล้วเขาตีโจทย์แตกมีบางคำที่อย่างเช่นคำว่าใครอย่าหลอกให้ดีใจเนี่ยจะแกว่งไปร้องใครอย่าลอกใครอย่าหลอกไปร้องใครอย่าลอกให้ดีใจตัวนี้สำคัญนะเราเป็นคนเพชรบุรีแท้ๆคนภาคกลางแท้ๆยังร้องเพลงลูกทุ่งต้องให้ชัดถ้อยชัดคำสำคัญตรงนี้วันเนี้ยเราไม่ได้แพ้ใครหรอกถือว่าเราแพ้ภัยตัวเองเนาะโอกาสหน้าขอให้ชนะนะครับขอบคุณค่ะเป็นไงบ้างคะน้องใหม่คะค่ะวันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มายืนบนเวทีแห่งนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเลยนะคะที่ให้คำติชมแล้วก็คำแนะนำค่ะก็จะกลับไปพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นค่ะวันนี้ขอบคุณน้องใหม่มากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับโชคดีนะครับน้องใหม่เชิญครับค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็รอเป็นคนสุดท้ายเลยนะคะก็รู้สึกกดดันบ้างเล็กน้อยนะคะก็วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วค่ะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์ของเราค่ะก็ขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะที่ให้คำแนะนำคำติชมค่ะแล้วก็จะนำกลับไปพัฒนาให้ตัวเองดีขึ้นค่ะ